ทิศการทำงานเนี่ยนะการสื่อสารเนี่ยสำคัญมากรู้ไหมเองต้องใช้ปากเนี่ยพูดกับลูกค้าให้ลูกค้าประทับใจรู้ยังให้ใช้ปากทำงานเยอะๆหน่อยเข้าใจไหมครับเฮ้ยจ้า โอ้เฮียครับผมขอใช้แรงเหมือนเดิมได้ไหมครับผมใช้ปากโคตรเหนื่อยเลยปวดฟันมากเลยนะเฮียทั้งวันเลยนะ